ทำน้อยแต่ได้มากคนสำเร็จหลายคนเนี่ยรู้กฎข้อนี้ดีสัดส่วนรูปร่างใดๆน้องเป็นที่น่าพอใจมากสิวผดสิวอักเสบขึ้นอะไรเงี้ยน้องจะหายไวมากลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูค่ะความลับนางฟ้าเวอร์สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Gate Vip Channel นะคะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายปีกันแล้วเนาะไวมากซึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็คงได้ไปทดลองได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆกันเยอะเลยใช่ไหมรวมถึงเราด้วยวันนี้เราก็เลยอยากมาแชร์สิ่งที่เราได้ไปลองทำลองเรียนรู้แบบที่คัดมาแล้วว่าน้องทำให้ชีวิตดีขึ้นรอบด้านจริงๆซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมเลยเนาะใครที่มีอะไรดีๆอยากมาแชร์มาแนะนำทั้งเราแล้วก็ผู้ชมที่น่ารักทุกคนในช่องของเราก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะเอาล่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรบ้างที่เราลองทำแล้วชีวิตดีขึ้นรอบด้านจริงๆข้อที่1เขียนเป้าหมายในชีวิตออกมาให้ชัดเจนพอยิ่งเป้าหมายเราชัดเจนมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเป็นตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะทุกคนถ้าให้พูดง่ายๆก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเนาะรู้ว่าชีวิตเนี้ยอะไรสำคัญกับเราจริงๆรวมถึงการรู้ด้วยว่าตอนเนี้ยอะไรไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วในชีวิตสิ่งเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สับสนหรือว่าค่อยเขวไปตามสิ่งที่สังคมหรือว่าคนอื่นเนี่ยคาดหวังอยากให้เราเป็นแล้วก็แน่นอนว่าเราก็จะไม่เอาตัวเองไปเสียเวลากับคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ตรงตามเป้าหมายในชีวิตของเราด้วยเช่นกันซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเราเองนั่นเองค่ะแล้วก็อีกเบเนฟิตหนึ่งของการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นด้วยอย่างใครที่กำลังตามหาคนที่ใช่อยู่ก็อาจจะลองเขียนเป้าหมายในพาร์ทของคู่ชีวิตก่อนเลยก็ได้ชอบคนนิสัยแบบไหนชาติอะไรสูงเท่าไหร่หรือมีทัศนคติประมาณไหนก็เขียนออกมาให้หมดเลยค่ะแนะนำว่ายิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีและข้อที่2เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเรารู้สึกว่าข้อเนี้ยเป็นอะไรที่ personal มากๆเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการควบคุมความคิดแล้วก็พลังงานที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนส่งออกไปเนาะซึ่งในคลิปนี้เกดจะขอพูดเฉพาะหลักการสั้นๆของกฎแรงดึงดูดก่อนเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปคือจริงๆมันมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันเยอะมากไว้ถ้าใครอยากให้เกดมาเล่าแบบละเอียดเลยเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้ามีคนสนใจเยอะเนี่ยไว้เกดจะมาทำคลิปแยกให้แบบเน้นๆไปเลยเนาะและหลักการง่ายๆของกฎแรงดึงดูดก็คือเวลาที่เราคิดหรือรู้สึกอะไรเนี่ยเราก็กำลังดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่คิดบวกสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองหรือว่าเราโฟกัสเฉพาะเป้าหมายที่เราต้องการได้แล้วเนี่ยกฎแรงดึงดูดก็จะทำงานโดยการนำพาทั้งผู้คนดีๆสถานการณ์หรือว่าโอกาสดีๆต่างๆเนี่ยให้เข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้มีหรือได้เป็นในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดไว้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะมากในหลายๆเรื่องนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราหยิบยกเอาหัวข้อนี้มาพูดในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ไม่เกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูดเลยความคิดและทัศนคติของเราที่เราส่งออกไปเนี่ยก็มีผลต่อความเป็นอยู่แล้วก็ความสุขในชีวิตของเราทุกคนอยู่ดีและเกดเชื่อว่าคนสำเร็จหลายคนเนี่ยรู้กฎข้อนี้ดีแล้วส่วนมากพวกเขาก็กำลังใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในทุกๆวันไปแล้วต่อให้จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามและข้อที่3หมั่นใส่ใจดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอหรือการหมั่นสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอยู่เสมอนั่นเองค่ะคือธรรมชาติของความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้เรามีพลังในการลุกออกไปทำสิ่งต่างๆกล้าออกไปใช้ชีวิตกล้าพรีเซนต์งานต่อหน้าผู้คนจำนวนมากแล้วก็ที่อยากเน้นมากๆเลยคือไอความมั่นใจนี่แหละมันจะทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวเองได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะซึ่งในหัวข้อนี้เราก็จะมาแชร์ทริคง่ายๆเนาะในการดูแลตัวเองในช่วงนี้ของเราเผื่อใครอยากที่จะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยก็สามารถนำเอาทริคง่ายๆที่เราจะแชร์ต่อไปนี้ไปใช้ได้วันนี้เลยค่ะและทริคอย่างแรกของเราก็คือการออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยวันละ 5-10 นาทีค่ะทุกคนฟังแล้วอาจจะดูยากลองทำจริงๆง่ายมากค่ะทุกคนเราทุกคนก็ต่างมีวันที่ขี้เกียจหรือว่าเร่งรีบเนาะทริคง่ายๆของเราก็คือวันนั้นเนี่ยเราจะออกกำลังกายในห้องน้ำเลยยกแขนยกขาไปมาแค่5นาทีพอแล้วเธอจะเห็นผลลัพธ์ของการทำน้อยแต่ได้มากจากความสม่ำเสมอในทุกๆวันของเรานั่นเองค่ะ
และ 2. เลือกทานอาหารอย่างมีสติแต่ไม่เคร่งเครียดหรือยึดติดกับมันมากเกินไปพูดง่ายๆก็คือการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นแหละค่ะแต่ว่าในที่นี้ก็คือเราไม่ไปโฟกัสหรือว่าสติ๊กกับมันมากเกินไปเนาะคืออยากจะเล่าว่าตั้งแต่เราหันมาใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินแบบที่ไม่ได้เคร่งเครียดอย่างเช่นว่าจะต้องคลีนเป๊ะๆเลยนะอะไรแบบเนี้ยมันให้ผลลัพธ์ที่ทั้งสัดส่วนรูปร่างใดๆน้องเป็นที่น่าพอใจมากกว่าตอนที่เรากินคลีนแบบสุดโต่งอีกทุกคนซึ่งตอนนั้นก็เครียดมากแล้วก็กระทบไปหลายอย่างเลยนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากเอามาแชร์มากๆว่าต่อให้เราจะกินดีกินคลีนแค่ไหนถ้ามีอารมณ์ความเครียดมาเกี่ยวด้วยเนี่ยก็เป็นอันว่าเจ๊งบงได้เหมือนกันค่ะอย่างส่วนตัวเกดก็จะเน้นทานโปรตีนแล้วก็ผักใบเขียวเนาะซึ่งโปรตีนที่ทานเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในเนื้อสัตว์เสมอไปอาจจะเป็นพวกถั่วเต้าหู้ธัญพืชต่างๆหรือว่าขนมที่เราชอบเนี่ยก็อาจจะเสริมโดยการเลือกทานที่มีโปรตีนสูงขึ้นมาหน่อยแบบนี้ก็ได้เนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเราเชื่อว่าข้อเนี้ยจะทำให้ทุกคนเอนจอยกับเรื่องของอาหารการกินได้มากยิ่งขึ้นแถมยังทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของพวกเราเนี่ยมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมาต่อกันที่ข้อที่ 3อาบน้ำให้ไวขึ้นเพื่อที่จะได้เข้านอนไวขึ้นจากประสบการณ์ตรงเลยก็คือเราเป็นคนที่เคยนอนดึกมากและสาเหตุหลักก็คือเพราะอาบน้ำช้าคือแบบ4 ทุ่มแล้วเราเพิ่งจะพาตัวเองไปอาบน้ำได้แล้วพออาบน้ำเสร็จอะทุกคนมันก็จะรู้สึกตื่นตัวแบบไม่ค่อยง่วงแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันบ้างแต่เราแบบก็นั่งดูทูบลากยาวตลอดเลยช่วงหลังมานี้เราก็ทดลองเปลี่ยนมาอาบน้ำให้ไวขึ้นสักช่วง 2-3 ทุ่มเนาะก็จะทำให้เรามีเวลาเล่นโทรศัพท์ดู YouTube หรือแบบเตรียมความพร้อมก่อนนอนสักพักหนึ่งปรากฏว่านอนไวขึ้นมากทุกคนอันนี้ใครเป็นเหมือนกันบ้างก็ลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูนะคะช่วงไหนที่นอนไวเนี่ยน่าจะแบบใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยและข้อที่ 4เลิกใช้สกินแคร์หลายตัวพร้อมกันแล้วเปลี่ยนมาเลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของเราในช่วงนั้นจริงๆอันเนี้ยเราเพิ่งรู้มาว่าการที่เราใช้สกินแคร์หลายตัวพร้อมกันนะทุกคนเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยที่ทำให้คนเป็นสิวแล้วก็ชอบมีปัญหาผิวซ้ำซากซึ่งพอคิดไปคิดมาก็จริงเพราะว่าการที่เราเลือกใช้สกินแคร์ที่มันเหมาะกับสภาพผิวของเราในช่วงนั้นๆใช่ไหมมันก็จะทำให้เราดูแลปัญหาผิวของเราได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นผลลัพธ์ที่เราได้ออกมามันก็จะแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งอย่างส่วนตัวเกดเลยนะช่วงไหนที่เป็นสิวเยอะมากๆเนี่ยก็จะเลือกใช้สกินแคร์ที่ดูแลเฉพาะปัญหาสิวโดยตรงเลยแล้วก็มีตัวที่ชอบที่สุดจะมาบอกในวันนี้ด้วยคือใช้จริงมาไม่รู้กี่ขวดแล้วก็แบ่งให้คุณหญิงแม่ใช้ด้วยจนวันนี้ดีใจมากเพราะว่าทางแบรนด์ได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปในวันนี้ของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็เอาจริงๆนะถึงเขาไม่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ของเราแล้วก็อยากมาแนะนำอยู่ดีเพราะว่าเป็นอะไรที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆและสกินแคร์ที่ว่านี้ก็คือ2ตัวนี้เลยค่ะน้ำตบเห็ดพีโคแล้วก็เซรั่มลดสิว B3 ของคุณหมอกุ้งนี่สภาพน้องก็จะเย็นๆหน่อยเพราะว่าเราได้ทำการเปิดใช้งานน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง2ตัวเลยก็ขอมาเล่าแบบไม่อวยเลยนะอย่างตัวน้ำตบเห็ดพีโคเราเชื่อว่าต้องมีคนเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของน้องเขามาแล้วอย่างแน่นอนไม่ว่าจะจากพี่ยิปซีพี่ยิปโซพี่ก้อยพี่เนตตี้พี่ดีมหรือพี่น้อยหนึ่งหรือแม้กระทั่งอินฟูอีกหลายท่านเลยที่ออกมารีวิวกันเยอะมากไม่ใช่อะไรคือส่วนหนึ่งเลยจากรีวิวแบบเรียวๆของเขาเนี่ยแหละทำให้เราเคยเป็นลูกค้าที่ไปซื้อน้องมาทดลองใช้เองจริงจำได้เลยตั้งแต่ช่วงที่น้องน้ำตบเห็ดขวดเขียวกำลังดังแต่นั้นเราเทสแล้วแพ้จริงอะไรจริงก็เลยเปิดใจมาลองใช้น้องคนนี้ผลปรากฏว่าช่วงไหนที่แบบมีสิวผดสิวอักเสบขึ้นอะไรเงี้ยน้องจะหายไวมากยิ่งไปกว่านั้นคือราคาแบบเบามากถ้าเทียบกับความจึ้งของน้องส่วนตัวเราเป็นคนที่ผิวมันแบบขาดน้ำใช่ไหมใช้ตัวนี้แล้วก็คือผิวชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มฟูขึ้นมากแต่ที่ตกใจกว่าก็คือตอนเนี้ยผดที่หน้าผากของเราหายไปแล้วจ้านี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ติดใจน้องมาจนถึงทุกวันนี้หลักๆคือเหมือนเขาจะเข้าไปช่วยลดการอักเสบของสิวเนาะช่วยปรับสมดุลค่า pH ของผิวช่วยให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นซึ่งเนื้อสัมผัสก็คือเป็นอะไรที่บางเบามากมีความหนึบนิดๆแต่ยังคงความซึมง่ายซึมไวน้องให้ฟีลแบบไม่เหนอะหนะหน้าเลยทุกคนแต่ยังคงความชุ่มชื้นดีมากและถ้าให้พูดถึงส่วนผสมที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ก็คือมาจากธรรมชาติทุกตัวค่ะทุกคนอย่างแรกเลยก็คือเห็ด3 สายพันธุ์เนาะอันนี้เขาก็จะช่วยเติมน้ำให้ผิวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ลดการอักเสบของผิวและอย่างที่2ก็คือแลคโตบาซิลลัสจากพืช3 ชนิดอันนี้เขาก็จะได้โปรไบโอติกเนาะที่ช่วยปรับสมดุลผิวถึงระดับไมโครไบโอมเลยผิวเราก็จะดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นต่อมาก็จะเป็นเบต้ากลูแคนเนาะอันนี้เราแอบไปดูมาก็คือแพงม
ากๆทุกคนแต่ว่าหมอก็ยังใส่ลงไปให้ด้วยน้องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้ผิวช่วยเรื่องความแข็งแรงของผิวได้ดีมากๆและยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคนเขายังมีเอ็กโทอินจากธรรมชาติเนาะอันนี้ก็จะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นควันและที่สำคัญเราเพิ่งไปรู้มาว่าไอสารตัวเนี้ยเขาช่วยลดริ้วรอยและปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้ด้วยอันนี้ใครที่นั่งทำงานหน้าจอทั้งวันเหมือนเราก็ควรมีน้องมากๆและอย่างสุดท้ายพระเอกของเขาเลยซิงค์ PCA ตัวเนี้ยเขาจะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเนาะที่ก่อให้เกิดสิวก็จะทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นสิวซ้ำซากอีกต่อไปนั่นเองค่ะส่วนวิธีใช้ของเราก็คือจะเหยาะน้องลงบนฝ่ามือแล้วก็ตบทั่วหน้าเช้าเย็นเป็นตัวแรกก่อนลงสกินแคร์ทุกตัวเลยแต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าหน้าโทรมมากๆก็จะเทใส่สำลีแล้วก็โปะทั่วหน้าทิ้งไว้ประมาณ15นาทีแบบไม่ต้องล้างออกแบบนี้ก็จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นอิ่มฟูฉ่ำน้ำมากยิ่งขึ้นเนาะช่วงไหนใครที่รู้สึกหน้าโทรมมากๆลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูค่ะความลับนางฟ้าเวอร์แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่สิวบุกมากๆเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเนี้ยคู่กับเซรั่มลดสิว B3 ของคุณหมอกุ้งตัวนี้เลยคือจะบอกว่าชอบน้องมากขอยกให้เป็นเซรั่มลดสิวที่ชอบที่สุดแล้วในช่วงนี้น้องเป็นอะไรที่ถูกกับผิวหน้าเรามากคือช่วงไหนที่ใช้ตัวน้ำตบอยู่แล้วเนาะแล้วก็แอดออนเซรั่มเพิ่มเข้ามาสิวก็คือจะดีขึ้นเยอะมากทุกคนตอนที่เราไปกดสิวอะพี่พนักงานบอกว่าสิวอุดตันแทบจะไม่ขึ้นเลยส่วนรอยแดงจากสิวอะทุกคนเนาะเขาก็ช่วยได้ด้วยนะซึ่งถ้าจำไม่ผิด2ตัวเนี้ยถ้าใช้คู่กันน้องเขาจะไปเสริมประสิทธิภาพให้กันอยู่แล้วเนาะทำให้ความแข็งแรงความใสของผิวหรือว่าการตัดวงจรสิวของเราอะดียิ่งขึ้นไปอีกแต่ใดๆก็คือชอบตรงที่น้องเขาเป็นเซรั่มลดสิวที่ให้ความชุ่มชื้นแต่คุมมันนี่แหละทุกคนเลยสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยส่วน texture ของเขาก็จะมีความบางเบากว่าตัวน้ำตบหน่อยนึงแต่เรื่องความซึมง่ายซึมไวอันเนี้ยเราลองแล้วแทบไม่ต่างกันอย่างเราหน้ามันใช่ไหมใช้ตอนเช้าก็ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มเลยและส่วนผสมตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็ดีต่อใจทุกตัวอีกแล้วค่ะทุกคนอย่างตัวแรกเลยก็คือพระเอกตามชื่อวิตามิน B3 หรือไนยาซินามายซึ่ง Amazing มากเพราะหมอเขาใส่มาให้ถึง 5% เลยทุกคนคือตัวนี้แหละที่จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นช่วยลดรอยสิวผิวหมองคล้ำแล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ดีมากแต่ที่เราชอบที่สุดเลยก็คือสารตัวเนี้ยเขาช่วยคุมมันด้วยซึ่งความมันนี่แหละเป็นสาเหตุหลักเลยของการเกิดสิวเนาะและตัวที่2ที่เขาใส่มาก็คือ BHA ค่ะทุกคนเขาก็จะช่วยผัดเซลล์ผิวอ่อนๆเนาะซึ่งเราไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าตัวเนี้ยเขาจะช่วยเข้าไปละลายพวกต่อมไขมันในรูขุมขนก็จะลดการอุดตันแล้วก็ทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นและอย่างที่3ซิงค์ PCA อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยช่วยยับยั้งการเกิดสิวช่วยคุมความมันแล้วก็เร่งการสมานแผลได้ดีมากๆและตัวต่อมาก็คือไกลโคลิกแอซิดน้องคนเนี้ยเขาก็จะเข้าไปช่วยผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนาะให้หลุดออกผิวที่เกิดใหม่ของเราเนี่ยก็จะดูกระจ่างใสดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นและตัวสุดท้ายคนผิวขาดน้ำอย่างเราต้องเลิฟมากเซรามาย136ซึ่งตัวเนี้ยเนาะเขาจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างสกินแบรีเออร์เนาะให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ยังช่วยลดการเสื่อมอายุของเซลล์ผิวเราได้ด้วยค่ะทุกคนส่วนวิธีใช้ของเราก็จะง่ายๆเลยลงเซรั่มตัวนี้เนาะเช้าเย็นต่อจากน้ำตบเห็ดพีโคตัวนี้เลยเพราะว่าใช้คู่กันก็คือผิวใสมากแล้วก็บอกลาปัญหาสิวไปได้เลยก็เราลืมบอกว่าผิวเราอ่ะค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟหรือว่าแพ้ง่ายด้วยเนาะก็เลยต้องใช้อะไรที่อ่อนโยนมากจริงๆแล้วก็อย่าง2ตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยเพราะว่าน้องเขาไม่มีทั้งส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนหรือว่าสารอันตรายใดๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนเราก็สามารถใช้น้องได้ทั้ง2ตัวแบบสบายหายห่วงเลยค่ะยังไงก็ใครที่ยังเล็งน้องอยู่แล้วก็ขอแนะนำให้ลองตัดสินใจซื้อมาใช้ดูนะคะเพราะว่าของเขาคุณภาพจริงๆทุกคนอีกอย่างก็คือคุณหมอเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยเนาะเคยใช้เองมาก่อนแบบจริงจังด้วยก็เลยกล้าออกมาแนะนำให้ขนาดนี้ก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากทั้ง2ตัวเลยก็จะมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยก็คือใช้เยอะมากใช้มาก่อนจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำตบพีโคไซส์เล็กเนาะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะทุกคนและในส่วนของเซรั่มอันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กเนาะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะถ้าใครยังไม่เคยใช้เนี่ยก็อาจจะลองเป็นไซส์เล็กดูก่อนก็ได้เนาะแอบบอกว่าราคาดีมากไม่ถึง2แบงค์แดงส่วนช่องทางสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถสั่งได้ทั้งทาง LINE หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆของเขาก็สามารถจิ้มลิงก์ที่เกตให้ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะใครไปลองใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างก็แวะมาเล่าให้กันฟังได้นะคะตอนนี้เห็นคุณหมอออกสกินแคร์ไลน์ใหม่มาเยอะมากไว้ถ้าแอบไปลองใช้แล้วถูกกับหน้าก็จะเอาน้องมาแชร์ให้ฟังกันอีกนะคะ
มาต่อกันที่หัวข้อใหญ่ของเราอะไรบ้างที่เราลองทำแล้วชีวิตดีขึ้นรอบด้านจริงๆในข้อที่4เปิดใจลองอ่านหนังสือดีๆสักเล่มส่วนตัวเลยคือเรารู้สึกว่าการอ่านหนังสือทุกคนมันไม่ได้ให้แค่ความรู้หรือว่าสาระสำคัญที่อยู่ในหนังสือแค่นั้นแต่มันยังช่วยให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยจากที่แต่ก่อนเราเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยแล้วก็ติดโซเชียลมากจนตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าการอ่านหนังสือเป็นอีกหนึ่งแอคทิวิตี้ที่ทำให้เราติดโซเชียลน้อยลงแล้วก็มี mindset ในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากพอที่สุดแล้วเราเชื่อว่าการลองเปิดใจอ่านหนังสือดีๆสักเล่มมันจะต้องทำให้เราทุกคนได้รับแรงบันดาลใจหรือว่า mindset ดีๆจากตรงนั้นไม่มากก็น้อยแน่นอนที่บางทีมันอาจจะทำให้เรากล้าเปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นอีกคนได้เลยซึ่งอีกคนในที่นี้ของเราก็คือตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะและข้อที่5เลิกเป็น people pleaser หรือตามใจคนอื่นมากเกินไปเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วก็เชื่อว่าหลายคนยังคงเป็นกันอยู่รวมถึงเราก่อนหน้านี้ด้วยแน่นอนเนาะว่าทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วยต่างก็อยากเป็นที่รักหรือว่าอยากได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนาะแต่หารู้ไหมการที่เราคอยไปมัวตามใจคนอื่นคอยพลีสคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยมันสามารถทำให้เราสูญเสียตัวตนความสุขหรือว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิตของตัวเองไปได้แบบไม่รู้ตัวเลยซึ่งการสูญเสียสิ่งเหล่านี้แหละค่ะทุกคนที่มันทำให้เราต่างก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็อยากชวนทุกคนให้หันมาใส่ใจดูแลหัวใจตัวเองให้มากขึ้นโฟกัสที่ความต้องการของตัวเองบ้างเพราะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เห็นแก่ตัวเลยทุกคนเมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเองหรือมีโอกาสเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองบ้างมันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมีอิสระแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยถึงตอนนั้นก็แน่นอนว่าคนรอบข้างของเราก็จะได้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆจากตัวเราไปด้วยเช่นเดียวกันและข้อที่6ลองใช้กฎ10 minute rule หรือกฎ10 นาทีซึ่งเป็นกฎที่ทำให้เดี๋ยวนี้เราแทบไม่ต้องกังวลกับเรื่องของการ procrastinate หรือว่าการผัดวันประกันพรุ่งเลยและถ้าให้อธิบายกฎนี้แบบง่ายๆเลยก็คือเราจะคิดเสมอว่าเราจะทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำแค่10 นาทีพอยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือสมมุติว่าเมื่อวานเราวางแผนไว้ว่าวันนี้เราจะออกกำลังกายตอนเช้าแต่ว่าตื่นมาแล้วดันขี้เกียจหรือว่าแบบไม่อยากออกซะงั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะเตือนสติหรือว่าบอกกับตัวเองก็คือไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกแค่10 นาทีพออันนี้ก็เหมือนเป็นการหลอกสมองล่วงหน้าว่าการจะทำสิ่งนี้มันง่ายแป๊บเดียวเองทำเหอะต่อให้ความเป็นจริงมันจะยากก็ตามแต่พอเราได้เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเช่นตอนที่เราเปลี่ยนชุดกำลังจะไปออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครที่แบบเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าเดินเข้าไปอาบน้ำเลยก็คงจะออกกำลังกายสักหน่อยนึงก่อนไหนๆก็เปลี่ยนชุดมาแล้วอะไรเงี้ยลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะคะรับรองงานเสร็จชัวร์และข้อที่7ถ้าอยากเจอรักดีๆให้เลิกไล่ล่าซึ่งการเลิกไล่ล่าในที่นี้ของเราไม่ได้แปลว่าคนโสดจะไม่สามารถมองหารักดีๆได้เลยนะคะคือเราทุกคนสามารถมองหารักดีๆได้แต่ในขณะเดียวกันการที่เราจะได้เจอพาร์ทเนอร์ที่ดีหรือว่าคู่ชีวิตที่ใช่เนี่ยเราก็ควรที่จะรักชีวิตตัวเองหรือว่าสามารถมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของตัวเองให้ได้ด้วยเนาะซึ่งข้อนี้ก็คล้ายๆกับกฎแรงดึงดูดเลยค่ะแต่ว่าเรามาพูดกันในมุมมองของความรักเนาะอธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือการที่เราวิ่งไล่ล่าตามหาความรักด้วยความรู้สึกขาดรู้สึกด้อยค่าในตัวเองหรือยังไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยกฎแรงดึงดูดก็จะตอบสนองโดยการดึงดูดคนที่ไม่ใช่หรืออาจจะดึงดูดคนที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่ได้รับการเติมเต็มเข้ามาในชีวิตแทนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเจอรักดีๆการที่เราหันกลับมาใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองสามารถมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อนแล้วปล่อยให้ความรักเกิดขึ้นตามธรรมชาติสิ่งนี้ก็จะนำพามาซึ่งคนที่ใช่คนที่จริงใจต่อกันหรือคนที่ทำให้เราสามารถเป็นตัวของตัวเราเองได้อย่างเต็มที่ในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะข้อที่8ฝึกขอบคุณให้เป็นนิสัยข้อนี้เป็นอะไรที่เราพูดบ่อยมากแทบจะทุกคลิปเลยเพราะเราพิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าการที่เราแค่พูดหรือว่ารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้แบบ Amazing มากๆเราขอยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่เราไปอ่านเจอมาตอนนั้นเนี่ยในสหรัฐอเมริกาช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำมากมีบริษัทหนึ่งที่ขาดทุนหลายพันล้านต่อมาเขาก็เลยประกาศให้ปลดพนักงานออกทันทีเนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจเนาะซึ่งที่นี่ก็
จะมีพนักงานที่ตอบสนองต่างกันอยู่2แบบคนแรกเนี่ยจะตอบสนองด้วยความโกรธความรู้สึกด้อยค่าในตัวเองรู้สึกแบบทำไมตัวเองไม่มีความสามารถเลยนู่นนี่นั่นเนาะแต่กลับกันคนที่2เนี่ยตอบสนองด้วยความรู้สึกดีรู้สึกขอบคุณในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้เมื่อเวลาผ่านไปก็แน่นอนว่าคนแรกยังคงไม่มีงานทำต่อไปนะคะเพราะเขารู้สึกไม่มีแรงใจที่จะไปหางานใหม่แล้วก็ยังคงติดอยู่กับความกลัวที่ว่าถ้าไปหางานใหม่ได้แล้วจะถูกปลดออกอีกไหมอะไรแบบนี้เนาะส่วนพนักงานคนที่2เนี่ยที่หันมารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสนี้เขาก็ได้สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองที่เติบโตแบบก้าวกระโดดมากเหตุการณ์นี้ก็เลยสอนให้เรารู้ว่าการที่เราแค่เปลี่ยน mindset หรือว่าเปลี่ยนความคิดไปในทางที่ดีที่รู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆไม่ว่าเราจะต้องเจอกับเรื่องที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตามพลังแห่งการขอบคุณนะทุกคนมันก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยคือธรรมชาติของการขอบคุณเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นเองว่าจริงๆแล้วโลกนี้ยังมีเรื่องดีๆอีกมากมายเลยที่กำลังรอให้เรารู้สึกขอบคุณอยู่และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้นะคะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เยอะมากส่วนใครที่ยังอยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เรามี Gratitude Journal มาแจกให้กับผู้ชมที่น่ารักของเราที่คอยซัพพอร์ตคอยติดตามช่องเรามาตลอดด้วยค่ะซึ่งน้องคนนี้มีชื่อเล่มว่า Be a Lucky Person นั่นเองค่ะทุกวันที่ทุกคนได้เขียนเล่มนี้เนาะชื่อเล่มก็จะได้คอยเตือนว่าเราทุกคนเป็นคนที่โชคดีเสมอเลยก็จะเป็นอะไรที่หิวใจมากแล้วก็รายละเอียดภายในเล่มเนี่ยรวมปกทั้ง3แบบแล้วก็3สีถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีทั้งหมด106หน้านะคะแต่ละหน้าเนี่ยเราก็จะใส่เป็นคำคมหรือว่า affirmation ที่ไม่ซ้ำกันสักหน้าเลยไว้ให้ด้วยซึ่งในแต่ละหน้าที่มีให้เขียนขอบคุณเนี่ยเราก็จะแยกไว้ให้ด้วยทั้งสุขภาพความสัมพันธ์การงานการเงินไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่เรารู้สึกอยากขอบคุณอย่างเช่นว่าอากาศดีๆในตอนเช้าหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่น่ารักภายในบ้านของเราอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการเขียน Gratitude Journal อะค่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการเขียนขอบคุณเพียงอย่างเดียวเนาะอะไรที่ทุกคนไปเจอมาแล้วทำให้รู้สึกดีรู้สึกปลื้มปริ่มในใจอย่างเงี้ยก็สามารถเขียนลงไปได้หมดเลยก็จะคล้ายๆไดอารี่เลยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไดอารี่แห่งความสุขละกันเนาะและทริคก็คือแนะนำให้เขียนตอนตื่นนอนหรือว่าก่อนเข้านอนนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มไปด้วยว่าเราอยากให้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างส่วนตัวเราก็จะชอบเขียนตอนเช้าเป็นประมาณว่าวันนี้ดีจังพรีเซนต์งานผ่านฉลุยเลยหรือแบบวันนี้ดีมากเลยที่ลูกค้าติดต่องานเข้ามาแล้วก็มีลูกค้าติดต่องานเข้ามาจริงๆต้องไปลองกับตัวเองแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่เคยเขียน Gratitude Journal มาก่อนเลยในหน้าแรกของเราก็จะมีตัวอย่างการเขียน Gratitude Journal ไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็สามารถเขียนได้ทั้งบน iPad หรือว่าปริ้นลงบนกระดาษได้เลยเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะคะคลิกลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถจิ้มที่รูปปก Gratitude Journal ได้เลยค่ะเอาล่ะเราก็หวังว่าสิ่งที่เรานำมาแชร์ทั้งหมดในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่อยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นรอบด้านรวมถึงอยากที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นตามแบบฉบับของตัวเองกันด้วยเนาะส่วนใครที่กำลังมองหาตัวช่วยรักษาสิวหรือว่าอยากจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวให้ผิวใสชุ่มชื่นฉ่ำน้ำมากขึ้นเนี่ยเราก็อยากมายืนยันอีกครั้งว่าน้ำตบเห็ดพิโคตัวนี้แล้วก็เซรั่มลดสิว B3 ของคุณหมอกุ้งช่วยได้มากจริงๆค่ะยังไงก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้เนาะที่ลิงก์ที่เกดแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ของเราก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะส่วนใครที่มีทริคดีๆอยากมาแชร์เราหรือว่าผู้ชมที่น่ารักในช่องของเราก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะใครที่ยังอยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีส้มอันนี้เป็นกำลังใจให้เรามาแชร์ทริคดีๆแบบนี้อีกในคลิปถัดไปเนาะก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่เป็นความสุขให้กับโลกใบนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Love